ทะเลทรายโกบีทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ5ของโลกกินพื้นที่ถึง 1,300,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศไทยสเปนและสหราชอาณาจักรรวมกันมีความหลากหลายทางชีวภาพและซากฟอสซิลไดโนเสาร์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอับดุลไททูบจะพาไปสำรวจเรื่องราวอันมหัศจรรย์ในแง่มุมต่างๆที่ซ่อนไว้อยู่ในทะเลทรายแห่งนี้ไปติดตามกันครับพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของทะเลทรายโกบีตั้งอยู่ในอาณาเขตเพียงแค่2ประเทศคือทางตะวันออกเฉียงเหนือและทิศเหนือของจีนและทางตอนใต้ของมองโกเลียซึ่งกินพื้นที่เกือบ 30% ของประเทศมองโกเลียทั้งหมดลักษณะภูมิประเทศของโกบีไม่ได้มีแต่ทรายเท่านั้นแต่ยังมีภูเขาหินหน้าผาบึงน้ำที่ราบกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยหญ้าต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือแม้แต่ทุ่งดอกไม้และพื้นที่ราว 5% เป็นดูนเนินทรายหรือสันทรายที่เกิดจากการก่อตัวของทรายที่กระแสลมพัดพามาทับถมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อยู่ในประเทศจีนมีพื้นที่สีเขียวมีทะเลสาบสามารถเพาะปลูกพืชที่เติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่แห้งแล้งอย่างไรก็ตามด้วยสภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันทะเลทรายโกบียังคงขยายพื้นที่ความแห้งแล้งต่อเนื่องเพิ่มขึ้นทุกปีไปทางทิศเหนือส่งผลต่อพื้นที่สีเขียวและการดำรงชีวิตของชาวมองโกเลียที่แม้จะเคยชินกับการร่อนเร่อพยพย้ายที่อยู่ตามฤดูกาลอยู่แล้วแต่การที่พื้นที่เพาะปลูกและอาหารสัตว์สำหรับฝูงสัตว์เลี้ยงที่ลดน้อยลงทำให้ชาวมองโกเลียใช้ชีวิตได้ยากลำบากกว่าเดิมทะเลทรายโกบีได้ชื่อว่าเป็นทะเลทรายที่มีสภาพอากาศสุดขั้วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในแต่ละวันอุณหภูมิอาจแตกต่างกันได้ถึง 30-40 องศาเซลเซียสอุณหภูมิอาจสูงกว่า 45 องศาเซลเซียสในตอนกลางวันส่วนกลางคืนอาจติดลบได้ถึง 40 องศาเซลเซียสแน่นอนว่าในฤดูร้อนก็จะร้อนแล้งรุนแรงส่วนฤดูหนาวกลับมีหิมะตกซึ่งหาได้ยากในทะเลทรายอื่นๆและทำให้มีหิมะปกคลุมไปทั่วบริเวณในหลายพื้นที่และภายในทะเลทรายโกบีเองยังประกอบไปด้วยทะเลทรายย่อยๆอีกถึง33เขตด้วยกันทะเลทรายโกบียังเป็นต้นกำเนิดของพายุทรายในทวีปเอเชียที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นในอนาคตโดยทรายจากทะเลทรายโกบีสามารถพัดไปสร้างความเสียหายในหลายเมืองทั้งในจีนเกาหลีและญี่ปุ่นแม้ปัจจุบันพื้นที่ในทะเลทรายโกบีจะเต็มไปด้วยทรายแต่คณะนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยร็อกสลาฟจากประเทศโปแลนด์ซึ่งทำโครงการสำรวจทะเลทรายโกบีพบว่าพื้นที่นี้เมื่อกว่า 8,000 ปีก่อนเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเต็มไปด้วยทะเลสาบเหมาะแก่การอยู่อาศัยของมนุษย์เสริมด้วยหลักฐานการค้นพบหินแจสเปอร์พร้อมกับเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์และบางพื้นที่ของทะเลทรายยังพบเครื่องปั้นดินเผาที่มีอายุถึง 12,500 ปีนักโบราณคดียังพยายามขุดค้นพื้นของทะเลทรายบริเวณเทือกเขาอันไตซึ่งเต็มไปด้วยถ้ำซึ่งเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ที่อพยพลงมาทางใต้เมื่อต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายเมื่อราว 27,000 ปีก่อนและที่สำคัญยังพบฟันของมนุษย์เพศชายที่เชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในมองโกเลียอายุราว 25,000 ปีนอกจากนี้นักภูมิศาสตร์ยังเชื่อว่าทะเลทรายโกบีเคยเป็นทะเลมาก่อนเนื่องจากการค้นพบซากฟอสซิลของปะการังดอกไม้ทะเลและรอยพิมพ์ของเปลือกหอยเชลล์อีกด้วยทะเลทรายโกบีเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่มีการค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไดโนเสาร์ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือราว 100.5 ล้านถึง 66 ล้านปีก่อนซึ่งเป็นยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกและใกล้จะสูญพันธุ์มีการค้นพบซากไดโนเสาร์ครั้งแรกในช่วงปี 1920บริเวณหน้าผาหินทรายสีแดงเฟรมมิงคลิฟหรือบายันแซกรอยแชปแมนแอนดรูว์นักสำรวจชาวอเมริกันผู้ซึ่งเป็นต้นแบบของตัวละครในหนังอินเดียนาโจนส์ร่วมกับทีมของเขาค้นพบไข่ไดโนเสาร์ได้เป็นครั้งแรกในโลกที่ทะเลทรายโกบีแห่งนี้หลังจากนั้นยังคงมีการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ตามมาอีกมากมายอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบันโดยไดโนเสาร์ที่พบในทะเลทรายโกบีนั้นมักจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆที่ไม่เคยพบที่ใดมาก่อนอาทิดูโอนิคัสซ็อกบาตารีซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับเทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่ยืนบนขาหลังกินพืชและสัตว์เป็นอาหารลำตัวขนาดกลางน้ำหนักประมาณ260กิโลกรัมที่สำคัญคือมี2กรงเล็บซึ่งไม่เคยพบที่ใดมาก่อน
ทะเลทรายโกบีเต็มไปด้วยสัตว์ท้องถิ่นหลายชนิดที่อาจอพยพมาอาศัยอยู่ในบางช่วงเวลาแต่ถ้าพูดถึงทะเลทรายทุกคนย่อมต้องนึกถึงอูฐโดยอูฐของที่นี่มีลักษณะพิเศษคือมี2หนอกถือเป็นสัตว์ท้องถิ่นอาศัยอยู่ตามธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นสายพันธุ์ที่พบได้เฉพาะที่ทะเลทรายโกบีเท่านั้นพวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับทะเลทรายและมีชีวิตรอดได้แม้ดื่มน้ำเค็มปัจจุบันราว 70% ของประชากรอูฐในมองโกเลียเป็นพันธุ์ที่มี2หนอกเช่นเดียวกับหมีโกบีหรือมาซาไลเป็นหมีที่พบได้เฉพาะที่นี่และหลงเหลืออยู่ตามธรรมชาติไม่มากนักมักอาศัยอยู่อย่างสันโดษมีนิสัยอ่อนโยนชาวมองโกเลียยกให้หมีโกบีเป็นสมบัติแห่งชาติและมีการจัดทำโครงการพิเศษเพื่อพยายามดูแลรักษาไม่ให้สูญพันธุ์จากเมื่อเริ่มโครงการในปี 2018 มีหมีเหลืออยู่บนโลกเพียง 20 ตัวตอนนี้ประชากรหมีเพิ่มเป็นมากกว่า 50 ตัวแล้วทะเลทรายโกบียังอุดมไปด้วยแร่มีค่าหายากที่กำลังเป็นที่ต้องการทั่วโลกในปัจจุบันทั้งทองแดงทองคำและถ่านหินโอยูโทรกอยเป็นเหมืองแร่ทองแดงและทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอันเกิดจากการร่วมลงทุนระหว่างรัฐบาลมองโกเลียกับริโอตินโตผู้นำในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของโลกสัญชาติอังกฤษออสเตรเลียซึ่งนำเทคโนโลยีและความรู้เกี่ยวกับการขุดเจาะแร่ธาตุใต้ดินมาถ่ายทอดให้กับมองโกเลียช่วยให้เกิดการจ้างงานบริษัทนี้ก่อตั้งเหมืองเมื่อปี 2011 สามารถขุดเจาะทองแดงซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของภาคการผลิตในอุตสาหกรรมอื่นๆผลผลิตที่ได้จากโอยูโทกรอยอยู่ที่ราว 500,000 ตันต่อปีเป็นความหวังที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งและการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้กับมองโกเลียได้เป็นอย่างดีเส้นทางสายไหมเป็นเส้นทางการค้าทางบกที่เชื่อมต่อระหว่างโลกตะวันตกกับตะวันออกยาวประมาณ 6,400 กิโลเมตรมีอายุกว่า 2,000 ปีต้องผ่านพื้นที่ทุรกันดารและมีเมืองสำคัญมากมายเป็นจุดแวะพักระหว่างทางทะเลทรายโกบีเป็นหนึ่งในทางที่ขบวนสินค้าต้องผ่านและทำให้เมืองตุนหวงซึ่งเป็นเมืองโอเอซิสในทะเลทรายโกบีซึ่งอยู่ในเขตมณฑลกาซูในปัจจุบันกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองในประวัติศาสตร์จีนเกิดการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมของชาติพันธุ์ต่างๆตลอดจนเกิดสิ่งก่อสร้างสำคัญที่บ่งบอกถึงความสามารถของผู้คนในสมัยโบราณความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาพุทธเช่นถ้ำโมเกาที่เต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์ทั้งประติมากรรมภาพเขียนคัมภีร์ทางศาสนาโบราณวัตถุต่างๆอันเกิดจากการสร้างต่อเนื่องมานานกว่า 1,000 ปีของจักรพรรดิจีนในราชวงศ์ต่างๆทะเลทรายโกบียังมีส่วนสำคัญในภารกิจด้านอวกาศของประเทศจีนบริเวณรอยต่อระหว่างมณฑลกาซูกับเขตปกครองตนเองมองโกเลียในมีฐานปล่อยจรวดที่เก่าแก่ที่สุดของจีนสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1958 ปัจจุบันพัฒนามาเป็นตงเฟิงสเปซซิตี้ที่มีศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิ๋วเฉวนและยังใช้เป็นศูนย์ควบคุมโครงการเฉินโจวส่งนักบินอวกาศไปยังสถานีอวกาศเทียนกงที่อยู่นอกโลกขณะเดียวกันทะเลทรายโกบีและทุ่งหญ้าโดยรอบยังเป็นภูมิประเทศที่เหมาะสำหรับการใช้เป็นที่ลงจอดแคปซูลของนักบินอวกาศของจีนที่เดินทางกลับมายังโลกอีกด้วยในมณฑลกาซูใกล้กับเมืองจินชางยังเป็นที่ตั้งของฐานดาวอังคารจำลองหมายเลข1หรือ Mars Base 1ที่จำลองสภาพแวดล้อมของดาวอังคารและเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ผู้คนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศเสมือนจริงของดาวอังคารและยังได้มีโอกาสทดลองการใช้ชีวิตในอวกาศจะแสดงระบบการใช้ชีวิตและเอาตัวรอดของมนุษย์เมื่ออยู่นอกโลกปิดท้ายกันด้วยภาพประติมากรรมขนาดยักษ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ในเมืองกัวโจวทางตะวันตกเฉียงเหนือในมณฑลกาซูของจีนตั้งอยู่ในทะเลทรายโกบีสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มาเยี่ยมชมได้ในแต่ละปีส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ